Broadcom AVGO ผลประกอบการไตรมาสนี้และมุมมองไตรมาสถัดไปเป็นยังไงไปรับฟังกับน้องแอนและพี่เอ็มได้เลยครับ Earning Review Podcast เจ้ามือที่แท้จริงสวัสดีค่ะกลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาสำรวจรายงานผลประกอบการไตรมาส3ปีงบประมาณ 2025 ของ Broadcom ค่ะบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่เลยเพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 4 กันยานี่เองครับสวัสดีครับเป็นบริษัทที่น่าจับตามากครับช่วงนี้ใช่ค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญทำความเข้าใจปัจจัยขับเคลื่อนผลประกอบการโดยเฉพาะบทบาทของ AI ที่ดูเหมือนจะเด่นมากแล้วก็ดูว่าบริษัทมองอนาคตยังไงคือตัวเลขออกมานี่ว้าวมากนะคะทำสถิติใหม่หลายอย่างเลยครับน่าสนใจมากครับเราจะมาแกะดูข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็วิเคราะห์กันให้เห็นภาพรวมชัดๆของ Broadcom นะคะเอาล่ะค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยนะคะรายงานบอกว่า Broadcom เนี่ยทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยในไตรมาส 3ตัวเลขอยู่ที่ 15,952 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น 22% เทียบกับปีก่อนโอ้โหทำลายสถิติเลยนะคะครับสูงมากจริงๆถ้าฟังที่ CEO เขาพูดนะครับคุณฮอกแทนเนี่ยปัจจัยหลักๆก็มาจากความต้องการที่ยังแรงอยู่หลักๆก็3ส่วนครับคือชิป AI แบบคัสตอมที่ทำให้ลูกค้ารายใหญ่ๆโดยเฉพาะแล้วก็กลุ่ม Networking พวกอุปกรณ์เครือข่ายใน Data Center และแน่นอนธุรกิจที่ได้มาจาก VMware ครับที่ตอนนี้รวมเข้ามาเต็มๆแล้วอ๋อ VMware รวมเข้ามาเต็มไตรมาสแล้วนี่เองใช่ครับแต่ที่เด่นมากๆเลยคือรายได้จาก AI ครับโตพรวดเดียว 63% เทียบปีก่อนแต่ 5,200 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียวครับโห 5,200 ล้านเฉพาะ AI เหรอคะเนี่ยครับผมเฉพาะ AI เลยตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าลูกค้าใหญ่ๆยังลงทุนด้าน AI กันหนักมากจริงๆมหาศาลจริงๆค่ะแสดงว่าชิปคัสตอม AI นี่คือแบบว่าขายดีมากๆแล้วพอรายได้โตขนาดนี้กำไรล่ะคะเป็นยังไงบ้างน่าจะดีตามไปด้วยไหมดีมากครับถ้าไปดูตัว adjusted EBITDA นะครับคือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมอะไรพวกนั้นแบบปรับปรุงแล้วตัวนี้ก็ทำสถิติสูงสุดใหม่เหมือนกันอยู่ที่ 1702 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 30% จากปีก่อน 30% ครับแล้วถ้าคิดเป็นอัตรากำไรหรือ margin เนี่ยสูงถึง 67% ของรายได้เลยครับ 67% สูงมากนะคะสูงมากครับทาง CFO คุณเคิร์สตัน สเปียร์สเขาเรียกว่า strong operating leverage คือบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพมากแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวคือกระแสเงินสดอิสระหรือ free cash flow เงินสดจริงๆที่เหลือหลังลงทุนตัวนี้ก็ทำสถิติสูงสุดเหมือนกันครับ 7,024 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 47% จากปีก่อนโอ้โหทั้งรายได้กำไรกระแสเงินสดทำนิวไฮหมดเลยนะคะใช่ครับเงินสดเยอะแบบนี้ก็ทำให้เขาคืนกำไรผู้ถือหุ้นได้สบายๆไตรมาส 3ก็จ่ายปันผลไปรวมๆ 2,800 ล้านดอลลาร์ครับอัตรากำไร 67% นี้น่าทึ่งมากแสดงว่าธุรกิจแข็งแรงจริงๆตัวเลขกำไร adjusted EBITDA ที่สูงขนาดนี้ก็น่าจะมาจากหลายส่วนธุรกิจใช่ไหมคะงั้นเราลองไปดูรายละเอียดหน่อยไหมคะว่ารายได้มาจากกลุ่มไหนบ้างสัดส่วนเป็นยังไงได้ครับแบ่งหลักๆก็มี2กลุ่มใหญ่ๆครับกลุ่มแรกคือ Semiconductor Solutions อันนี้รวมพวกชิปต่างๆทั้ง AI Networking ทำรายได้ไป 9,166 ล้านดอลลาร์ 9,000 กว่าล้านครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 57% ของทั้งหมดกลุ่มนี้โต 26% จากปีก่อนแรงขับเคลื่อนหลักยังมาจากฝั่งฮาร์ดแวร์นี่แหละครับค่ะกลุ่มที่2คือ Infrastructure Software อันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจาก VMware บวกกับซอฟต์แวร์เดิมของ Broadcom กับ CA ทำรายได้ไป 6,786 ล้านดอลลาร์คิดเป็น 43% ของรายได้รวมสัดส่วนน้อยกว่านิดหน่อยครับกลุ่มนี้โต 17% จากปีก่อนแม้จะโตน้อยกว่าฝั่งเซมิแต่การโต 17% สำหรับธุรกิจซอฟต์แวร์ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วก็แสดงว่าการรวม VMware เข้ามาเริ่มส่งผลบวกจริงๆแล้วเข้าใจแล้วค่ะคือโตทั้งคู่แต่ชิปโตเร็วกว่าทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากในรายงานค่ะคือตัวเลขกำไรมันมี2แบบมี GAAP กับ Non GAAP
แล้วตัวเลขต่างกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะกำไรสุทธิหรือ net income gap เนี่ย 4,140 ล้านแต่ non gap สูงถึง 8,404 ล้านเกือบเท่าตัวเลยนะคะอันนี้มันคืออะไรคะแล้วทำไมต้องดูทั้งสองแบบ อ๋อครับคำถามนี้ดีเลยครับ คือ GAAP เนี่ยหรือ Generally Accepted Accounting Principles มันเป็นมาตรฐานบัญชีกลางๆที่บริษัทจดทะเบียนต้องใช้รายงานตามกฎหมาย เหมือนเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกครับ ค่ะ ส่วน Non-GAAP เนี่ยเป็นตัวเลขที่บริษัทเขาปรับปรุงขึ้นมาเอง โดยการตัดรายการบางอย่างออกไป ที่ฝ่ายบริหารเขาเชื่อว่ามันไม่ได้สะท้อนผลการดำเนินงานปกติจริงๆ หรือ core business นะครับ อ๋อตัดบางอย่างออกไปแล้วเขาตัดอะไรออกไปบ้างคะที่ทำให้ต่างกันขนาดนี้ หลักๆเลยนะครับในเคสของ Broadcom ไตรมาสนี้ คือค่าตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่ได้มาจากการซื้อกิจการ อย่างดีล VMware เนี่ยใหญ่มากทำให้มีค่าตัดจำหน่ายส่วนนี้ในไตรมาสเดียวสูงถึง 2,000 กว่าล้านดอลลาร์ครับ โห 2,000 ล้าน ครับ 2,026 ล้าน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เป็น stock based compensation คือให้หุ้นพนักงานแทนเงินเดือนหรือโบนัสส่วนหนึ่ง อันนี้ก็อีก 2,322 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียวเหมือนกัน โห รวมๆกันก็ 4,000 กว่าล้านแล้วนะคะเนี่ย ใช่ครับ พอตัดรายการใหญ่ๆ พวกนี้ออกไปกำไรนอนแกปมันก็เลยดูสูงกว่าแกปเยอะมาก บริษัทเขาก็มักจะใช้ตัวเลขนอนแกปเนี่ยแหละครับสื่อสารกับนักลงทุนเพราะมันทำให้ดูเหมือนกำไรเยอะขึ้น ผลงานดีขึ้น อ๋อ เป็นมุมมองของฝ่ายบริหาร ประมาณนั้นครับ แต่ในฐานะที่เราดูข้อมูลเนี่ยก็สำคัญมากที่ต้องดูแกปควบคู่ไปด้วยการเสมอ เพราะแกปคือตัวเลขตามมาตรฐานที่สะท้อนค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงๆตามกฎบัญชี การเข้าใจความต่างตรงนี้สำคัญมากครับในการประเมินสุขภาพการเงินจริงๆของบริษัท ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คือนอนแกปเหมือนมุมมองธุรกิจหลัก แต่แกปคือภาพรวมตามกฎ ถึงแม้นอนแกปจะดูดีกว่าเพราะตัดค่าใช้จ่ายออกไป แต่เมื่อกี้เราพูดถึง free cash flow ที่เป็นเงินสดจริงๆ ก็ยังทำสถิติใหม่ถึง 7,000 ล้าน ตัวนี้มันสะท้อนเงินสดจริงๆ ใช่ไหมคะ ลงทุนต่อพวก CapEx หรือ Capital Expenditures ในไตรมาส 3 เนี่ย Broadcom มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ Cash from Operation สูงมากถึง 7,166 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าใช้จ่ายลงทุนหรือ CapEx ไปแค่ 142 ล้านดอลลาร์เองครับ เดี๋ยวนะคะ CapEx แค่ 142 ล้านเองเหรอคะ ทั้งที่ลงทุน AI หนักขนาดนั้นมันดูน้อยไปไหมคะ เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือ CapEx ที่ต่ำแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะสะท้อนโมเดลธุรกิจของ Broadcom ที่เป็น fabless อ๋อ เขาออกแบบแต่ไม่ได้ผลิตเอง ใช่ครับ เขาเน้นออกแบบพัฒนา แต่การผลิตส่วนใหญ่จ้างข้างนอกทำพวก TSMC อะไรแบบนั้น การลงทุนหนักๆในโรงงานมันเลยไม่ได้เกิดที่ Broadcom โดยตรง หรืออาจจะลงทุนไปในไตรมาสก่อนๆแล้วก็ได้ อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ ครับ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร การที่ CapEx ต่ำมากเมื่อเทียบกับเงินสดที่หามาได้เนี่ย ก็ทำให้มี Free Cash Flow เหลือเยอะมากถึง 7,024 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเงินสดอิสระก้อนใหญ่นี่แหละครับ คือหัวใจเลยทำให้ Broadcom มีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงมาก เอาไปลดหนี้ที่กู้มาซื้อ VMware ก็ได้ ซื้อหุ้นคืนก็ได้ หรือจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นสบายๆ ค่ะ ที่บอกว่าจ่ายไป 2,800 ล้าน ครับ ไตรมาส 3 จ่ายไป 0.59 ดอลลาร์ต่อหุ้น รวมเป็นเงิน 2,786 ล้าน และเขาก็ประกาศจ่ายอัตราเดิมอีกสำหรับไตรมาสปัจจุบันด้วย แล้วเงินสดในมือณสิ้นไตรมาสก็เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นกว่าล้านดอลลาร์แล้วครับ 1,718 ล้าน แสดงว่าสภาพคล่องดีมาก โอ้โห เหมือนเครื่องจักรผลิตเงินสดเลยนะคะเนี่ย แข็งแกร่งจริงๆ และสำหรับอนาคตอันใกล้ล่ะคะ Broadcom มองไปข้างหน้ายังไงบ้าง เขาคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส 4 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ไว้ว่ายังไงคะ ครับ เขาก็ให้ Guidance หรือตัวเลขคาดการณ์สำหรับไตรมาส 4 ปีงบประมาณ 2025 ไว้นะครับ คาดว่ารายได้จะอยู่ที่ประมาณ 17,400 ล้านดอลลาร์ โห สูงขึ้นไปอีก จาก 15,900 เป็น 17,400 ครับ ถ้าทำได้จริงก็จะโตประมาณ 24%เทียบกับปีก่อนก็ยังโตแรงต่อเนื่องจาก Q3 เลยครับ แล้วกำไรล่ะคะ คาดว่ายังไง ในส่วนของ Adjusted EBITDA ก็คาดว่าจะยังแข็งแกร่งมากครับ ที่ระดับประมาณ 67% ของรายได้ที่คาดการไว้ ก็คือระดับเดียวกับ Q3 เลย สะท้อนว่าเขามั่นใจว่าจะรักษาความสามารถในการทำกำไรระดับสูงนี้ไว้ได้ อัตรากำไรยังสูงเข้าเดิม สุดยอดค่ะ ครับ
และจุดที่น่าสนใจมากๆคือ CEO คาดว่ารายได้จากเซมิคอนดักเตอร์สำหรับ AI เนี่ยจะเร่งตัวขึ้นอีกใน Q4 ไปอยู่ที่ระดับ $6,200 ล้าน 6,200 ล้าน จาก 5,200 ใน Q3 ใช่ครับ เพิ่มขึ้นอีก1,000 ล้านในไตรมาสเดียว ถ้าทำได้ตามนี้จริงๆนะครับก็จะเป็นการเติบโตติดต่อกันถึง11ไตรมาสซ้อนสำหรับกลุ่ม AI นี้ 11 ไตรมาสแสดงว่าความต้องการชิป AI นี่ไม่มีแผ่วเลยจริงๆนะคะ Adjusted EBITDA เนี่ยกลับเป็นตัวเลขคาดการณ์แบบ GAAP มันทำได้ยาก อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ต้องรู้ไว้เวลาดู Guidance ครับแต่ภาพรวมคือโมเมนตัมยังดีมากโดยเฉพาะจากฝั่ง AI ฟังดูแล้วทิศทางยังสดใสมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะ AI ที่ยังเร่งตัวต่อเนื่อง สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาวันนี้ ก็เห็นภาพ Broadcom ที่ผลประกอบการ Q3 แข็งแกร่งมากๆ ทำสถิติใหม่ทั้งรายได้กำไร Adjusted EBITDA แล้วก็ Free Cash Flow แรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจาก AI ระบบเครือข่ายแล้วก็การรวม VMware เข้ามาเต็มที่ อัตรากำไรสูงมาก โดยเฉพาะแบบ Non-GAAP แล้วก็สร้างเงินสดได้มหาศาลนำไปคืนกำไรผู้ถือหุ้นได้ดี แนวโน้ม Q4 ก็ยังดูดีต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ พอจะสรุปเป็นประเด็นสำคัญได้ไหมคะ ครับ ถ้าให้กลั่นออกมานะครับผมว่ามีอยู่ 3-4 เรื่องหลักๆเลย 1 คือบทบาทที่ชัดเจนมากๆของ AI ในฐานะเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตหลัก อันนี้ไม่ใช่แค่สำหรับ Broadcom นะครับแต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีตอนนี้เลย ค่ะสำคัญจริง 2 คือผลกระทบของการควบรวมกิจการใหญ่ๆ อย่าง VMware ที่เห็นผลชัดเจนต่อโครงสร้างรายได้และกำไรของบริษัท 3 คือความสำคัญของการเข้าใจความแตกต่างระหว่างรายงานแบบ GAAP กับ non-GAAP อย่างที่เราคุยกันตัวเลขที่ต่างกันเยอะๆมันบอกเรื่องราวคนละมุมเราต้องดูทั้งคู่ ๆ ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก และสุดท้ายคือความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดที่มหาศาลจริงๆซึ่งอันนี้เป็นรากฐานความแข็งแกร่งทางการเงินของเขาเลยครับ ชัดเจนมากค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดตามกันต่อค่ะ คือรายงานนี้มันสะท้อนภาพการลงทุนที่แบบว่ามหาศาลมากๆในโครงสร้างพื้นฐาน AI จากฝั่งลูกค้าของ Broadcom ซึ่งก็น่าจะเป็นพวก Hyperscaler หรือผู้บริหารคลาวด์รายใหญ่ๆนั่นแหละ ครับ น่าจะใช่ครับ ลองนึกภาพเม็ดเงินระดับ 5-6,000 ล้านดอลลาร์ต่อไตรมาสที่ไหลเข้า Broadcom แค่เจ้าเดียวนะคะ เพื่อซื้อชิป AI อุปกรณ์เครือข่าย ครับ คำถามที่น่าคิดคือ ถ้าการทุ่มลงทุนสร้าง Infrastructure AI ในสเกลใหญ่ขนาดนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่กับ Broadcom ผลกระทบระลอกต่อไปในวงกว้างมันจะเป็นยังไง ทั้งต่อเศรษฐกิจโดยรวม ต่อการพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆ หรือแม้แต่ตลาดแรงงาน ใช่ครับน่าคิดมากครับ การลงทุนวันนี้มันจะนำไปสู่นวัตกรรม หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเห็นในปัจจุบันหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราอาจจะต้องกลับมาสำรวจกันอีกในอนาคตนะคะ ครับน่าติดตามมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเจาะลึกข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ